สวัสดีครับคลิปนี้นะครับจะสอนการตั้งค่าเจ้าตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi นะครับที่ทางรุ่นราคาประหยัดที่ทางร้าน ITK All มีจำหน่ายอยู่นะครับพอหลังจากที่เราแกะกล่องมาแล้วนะครับลูกค้าก็เอามาเสียบปลั๊กนะครับพอมาเสียบปลั๊กแล้วเนี่ยสถานะไฟมันควรจะขึ้นแค่นี้นะครับมีไฟ Wi-Fi ติดค้างแล้วก็ไฟ Power On ติดค้างนะครับแล้วก็พอเราเสียบปุ๊บเสียบปลั๊กมันนะครับแล้วก็รอสักประมาณ15 วินาทีนะครับตัวเครื่องมันก็จะบูตจนเสร็จเรียบร้อยเราก็กลับมาที่มือถือเราแล้วก็มาที่ดูสัญญาณ Wi-Fi นะครับสัญญาณ Wi-Fi ให้สังเกตนะครับมันจะมีชื่อ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ขีด 2E 4E 98ตัวนี้นะครับก็คือมันก็คือ Wi-Fi ที่เจ้าตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi มันปล่อยออกมานะครับก็ให้เราไปเชื่อมต่อมันนะครับแต่ก่อนอื่นที่จะเชื่อมต่อนะครับมือถือเครื่องนี้มันเกาะ Wi-Fi อยู่แล้วแหละนะครับมันเกาะ Wi-Fi ของบ้านผมแล้วทีนี้เพื่อความชัวร์เนี่ยผมจะให้มันลืมการเชื่อมต่อนะครับลืมเครือข่ายมันจะได้ไม่สับสนเวลาเราตั้งค่านะครับแล้วก็เดี๋ยวผมให้ลืมก่อนเนาะเมื่อกี้มันก็คือไอ้มือถือเครื่องนี้มันจำแล้วแหละทีนี้ผมขอแสดงภาพรวมก่อนนะครับว่าเราจะทำอะไรกันนะครับคือที่บ้านผมเนี่ยมีเราเตอร์ 3BB นะครับที่ปล่อย Wi-Fi ที่ชื่อว่า 3BB-WLAN แล้วก็มีพาสเวิร์ดของการเข้า Wi-Fi เป็น15ตัวแล้วก็05ตัวนะครับแล้วก็มือถือผมเนี่ยก็คือเครื่องนี้แหละครับเครื่องที่กำลังอัดเนี่ยนะครับแล้วผมก็เอาเจ้าตัวรีพิเตอร์ตัวเนี้ยมาวางไว้ตรงกลางนะครับแต่เวลาเราตั้งค่าจริงๆเราก็เอานั่งอยู่ใกล้ๆก็ให้นั่งอยู่ใกล้ๆกับเจ้าตัวเราเตอร์ 3BB ก่อนนะครับพอเราเสียบการตั้งค่าเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ว่าภาพรวมนะครับเจ้าตัวรีพิเตอร์เนี่ยก็จะไปดึงพาสเวิร์ดดึง Wi-Fi จาก 3BB-WLAN แล้วก็พาสเวิร์ดเนี่ยใส่เข้ามาในนี้นะครับแล้วเจ้าตัวเราเตอร์เนี่ยก็จะปล่อย Wi-Fi ออกมาให้ตัวมือถือนี้ใช้งานนะครับWi-Fi ที่จะปล่อยมาผมก็จะตั้งชื่อเป็น ABC แล้วก็รหัสก็เป็น88ตัวคือหมายความว่าถ้ามือถือเครื่องนี้เนี่ยมาเกาะ Wi-Fi ตัวนี้เพื่อจะเล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยมือถือเครื่องนี้ก็ต้องใส่เป็น ABC แล้วก็เกาะ ABC แล้วก็ใส่พาสเวิร์ดเป็น88ตัวนะครับนี่คือภาพรวมนะครับโอเคเอาละทีนี้ย้อนกลับมาตรงนี้นะครับเมื่อสักครู่เนี่ยเราเสียบปลั๊กแล้วใช่ไหมฮะเนี่ยผมขอย้อนกล้องหน่อยเนาะเราเสียบปลั๊กตัวนี้แล้วนะฮะแล้วก็พอรอเรียบร้อยเนี่ยเราก็เอามือถือเนี่ยมาเกาะกับตัว Wi-Fi ของเจ้าตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi ตัวนี้นะครับแล้วก็จิ้มเข้าไปตัวนี้มันอยู่ข้างล่างแล้วเนี่ยตัวนี้นะครับอย่าสับสนพอดีบ้านผมมันมี Wi-Fi เยอะครับรวมทั้งของเพื่อนบ้านด้วยนะครับให้โฟกัสตรงนี้นะฮะสังเกตนะฮะ Wi-Fi ตัวนี้มันจะไม่มีรูปเครื่องหมายกุญแจเป็นแม่กุญแจเพราะว่ามันยังไม่มีการตั้งรหัส Wi-Fi นะครับพอเราเกาะเข้าไปจิ้มเข้าไปนะครับมันก็กำลังเชื่อมต่อปึ๊บรอสักพักกำลังตรวจสอบอยู่นะครับตึ๊ดมันบอกว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับเชื่อมต่อแล้วแต่อินเทอร์เน็ตไม่พร้อมใช้งานมันไม่ต้องคือมันไม่พร้อมใช้งานแน่นอนเพราะว่าเรายังไม่ได้ตั้งค่าอะไรมันเลยนะครับพอเราเกาะปุ๊บแล้วเราก็กลับมาที่ Google Chrome นะครับ Google Chrome ตัวนี้เปิดเข้าไปแล้วเราก็พิมพ์นะครับพิมพ์ที่อยู่มันนะครับ192.168.188.1แล้วก็ slash นะครับ slash info.htm นะครับคีย์อย่างนี้ครับวิธีการทำของผมเนี่ยมันจะไม่เหมือนในคู่มือเพราะว่าไอ้รุ่นนี้มันมีบั๊กนิดหน่อยนะครับเราต้องใส่เป็นอย่างนี้ถ้าทำตามคู่มือเนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้นะครับเอาตามผมทำตามผมแน่นอนกว่าครับนะฮะ192.168.188.1/info.htm นะครับจิ้มเข้าไปมันจะขึ้นมาถามพาสเวิร์ดนะครับถามพาสเวิร์ดเราก็ใส่เป็นแอดมินนะฮะตัวแอดมินอย่างเงี้ยadmin แอดมินรหัสผ่านก็เหมือนกันเลยครับแอดมินเหมือนกันครับแอดมินแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้จิ๊กเข้าไปนะครับมันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับเอาละเราก็มาที่ซูมเข้าไปหน่อยนะครับไปที่รีพิเตอร์นะครับตัวนี้รีพิเตอร์จิ้มเข้าไป
ผมจิ้มโดนอย่างเมื่อกี้เอาใหม่เนาะผมจิ้มใหม่จึ๊กโอเคจิ้มแล้วปึ๊บมันก็จะพามาหน้านี้นะครับในหน้านี้ก็ที่เราเห็นเยอะๆเนี่ยมันก็คือสัญญาณ Wi-Fi ที่มันเจอนะครับที่ตัวขยายสัญญาณมันสแกนหารอบๆตัวมันแล้วมันเจอนะครับเยอะแยะเลยมันให้เราเลือกนะครับมันให้เราเลือกว่า Wi-Fi ที่เราจะขยายเนี่ยคือ Wi-Fi ตัวไหนผมก็จะขยาย Wi-Fi ที่ชื่อว่า 3BB-WLAN นะครับที่เหลือมันเป็นของอย่างอื่นซึ่งเราไม่ต้องสนใจมันนะครับตัวนี้แล้วผมก็จิ้มเข้าไปพอจิ้มเข้าไปปุ๊บมันก็จะถามอันดับแรกเลยนะครับช่องแรกเนี่ยมันจะถามว่า Wi-Fi ที่คุณไปเกาะเนี่ยมีรหัสอะไรนะครับเราก็ใส่เป็นไม่ใช่เราก็ใส่นะฮะคือ Wi-Fi เดิมๆของบ้านผมเนี่ยมันใส่เป็น15รหัสก็คือ15ตัวแล้วก็05ตัวผมก็ต้องใส่ให้ถูกต้องนะครับถ้าขั้นตอนนี้ใส่ผิดเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นเลยครับหรือว่าถ้าไม่รู้ Wi-Fi ของที่เราจะไปขยายเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับก็คือยังไงก็ต้องไปรู้มาให้ได้นะครับแล้วก็ใส่เป็น05ตัวนะผมใส่ครบไหมเนาะ15ตัว05ตัวโอเคใส่ครบนะครับถัดไปมันก็จะถามว่า Wi-Fi ที่คุณจะปล่อยต่อออกมาเนี่ยจะให้ชื่ออะไรแล้วก็จะตั้งพาสเวิร์ดอะไรนะครับย้อนกลับไปนะครับย้อนกลับไปตรงนี้สังเกตนะฮะตรงนี้เราตั้งใจว่าเราจะปล่อยชื่อเป็น A B C แล้วก็พาสเวิร์ดเป็น88ตัวนะครับแล้วก็กลับมาใส่ตรงนี้นะครับเปลี่ยนจากชื่อยาวๆอย่างนี้ครับเปลี่ยนเป็นชื่อ A B C แล้วพาสเวิร์ดก็เป็น88ตัว1 2 3 4 5 6 7 8เราคีย์เรียบร้อยนะครับกด Apply พอกด Apply ปุ๊บมันจะขึ้นหน้านี้เลยคือจริงๆแล้วตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยมันก็จะรีบูตตัวเองแหละนะครับมันกำลังรีบูตตัวเองเรารอสักแป๊บหนึ่งนะครับสังเกตนะฮะมันจะมีไฟเพิ่มขึ้นมาแล้วเป็นรูปWi-Fi 2ตัว2คลื่นนะครับคือหมายความว่าตอนนี้มันกำลังเกาะแล้วแหละเราย้อนกลับมาดูที่ Wi-Fi ของเรานะครับการตั้งค่าการเชื่อมต่อที่ Wi-Fi เราสังเกตนะฮะมันจะมีคำว่า ABC โผล่ก่อนโอเคเอาละเนี่ยมันมี ABC โผล่เข้ามานะครับผมก็จิ้มเข้าไปปึ๊บแล้วมันก็ถามพาสเวิร์ดนะครับ1 2 3 4 5พาสเวิร์ดคือที่เราใส่ไป88ตัวไงฮะ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็กดเชื่อมต่อจิ๊บเข้าไปนะครับสังเกตดูนะฮะตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกำลังตรวจสอบเนาะรอหน่อยเชื่อมต่อแล้วนะฮะเชื่อมต่อแล้วทีนี้มันออกเน็ตได้แล้วนะครับมือถือเครื่องนี้ผมแล้วก็ลองเปิด YouTube ดูนะครับเอาละเปิดเพลงแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาลองทดสอบสปีดมันนะครับก็ได้ประมาณ 4-5 เมก4เมกนะครับประมาณนี้ก็ถ้าลูกค้าอยากจะใช้ตัวที่มันแรงกว่านี้ก็ต้องอัปเกรดไปใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นที่มันสูงกว่านี้ที่ราคามันสูงกว่านี้แต่ก็คือไอ้นี่มันพอใช้งานได้แล้วแหละไม่กระตุกแล้วนะฮะแต่ถ้าดู YouTube พร้อมๆกันหลายๆเครื่องเนี่ยก็กระตุกแน่นอนนะครับโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องโทรกลับเบอร์เมื่อกี้ก่อนทั้งนั้นก็คลิปนี้แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ